เชิญทุกท่านร่วมย้อนเวลากลับไปค้นหาประวัติศาสตร์อันรุ่งโรจน์ของพื้นแผ่นดินที่มีนามว่าดินแดนชายฝั่งทะเลอันดามันราว 2,000 ปีที่แล้วเป็นอย่างน้อยพ่อค้าวานิชจากสองซีกโลกทั้งโลกตะวันตกและโลกตะวันออกได้ร่วมกันขีดเส้นทางเดินเรือค้าขายทางทะเลขึ้นบนแผนที่โลกรู้จักกันในนามของเส้นทางสายไหมทางทะเลหรือเส้นทางสายเครื่องเทศนับเป็นเส้นทางที่เชื่อมโยงเศรษฐกิจการค้าของโลกให้เป็นหนึ่งเดียวด้วยทำเลที่ตั้งซึ่งอยู่บนจุดกึ่งกลางของสองซีกโลกบรรดาพ่อค้าวานิชหลากหลายสัญชาติทั้งยุโรปอาหรับอินเดียเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และจีนจึงใช้ดินแดนอันดามันเป็นจุดตั้งสถานีการค้าหรือเมืองท่าสำหรับจอดแวะพักซ่อมแซมเรือหาเสบียงอาหารและซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าบนเส้นทางสายเครื่องเทศสถานีการค้าบนดินแดนแห่งนี้จึงคึกคักไปด้วยผู้คนและสินค้าหลากหลายประเภททั้งของป่าไม้หอมเขาสัตว์หนังสัตว์สมุนไพรเครื่องเทศต่างๆดีบุกเครื่องถ้วยเครื่องแก้วเครื่องประดับลูกปัดและผ้าไหมเป็นต้นนอกจากนี้ที่นี่ยังถูกใช้เป็นจุดขนถ่ายสินค้าข้ามคาบสมุทรจากฝั่งอันดามันมายังฝั่งอ่าวไทยพ่อค้าวานิชต่างชาติโดยเฉพาะชาวอินเดียไม่ได้นำสินค้าเข้ามาเพียงอย่างเดียวแต่ยังได้นำเอาวัฒนธรรมความเชื่อเข้ามาเผยแพร่ให้กับคนในท้องถิ่นด้วยดังปรากฏหลักฐานเป็นพระพุทธรูปและเทวรูปศิลปะอินเดียแบบต่างๆแม้ต่อมาราวพุทธศตวรรษที่ 17สถานีการค้าในดินแดนอันดามันจะค่อยๆเสื่อมความสำคัญลงแต่แร่ดีบุกซ้ำในดินที่มีอยู่ดาดดื่นก็ยังคงดึงดูดผู้คนทั้งชาวจีนและชาวตะวันตกให้เข้ามาตั้งถิ่นฐานและทำธุรกิจเหมืองแร่ในดินแดนแถบนี้อย่างต่อเนื่องก่อนจะเริ่มซบเซาลงไปเมื่อไม่กี่สิบปีมานี้เองปัจจุบันอันดามันได้กลายเป็นศูนย์กลางแห่งการท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยนักเดินทางผู้แสวงหาความตื่นตาตื่นใจกับกลิ่นอายที่อบอวลไปด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรมโดยที่ความยิ่งใหญ่นี้ไม่ได้แตกต่างจากความเป็นศูนย์กลางทางการค้าของโลกเมื่อครั้งอดีตแต่อย่างใดหากเรามองแสงแดดและเกลียวคลื่นที่ซัดกระทบชายฝั่งไปยังพื้นทะเลกว้างไกลสุดลูกหูลูกตานั้นเราก็จะได้เห็นภาพแห่งความรุ่งเรืองมั่งคั่งเมื่อครั้งก่อนของดินแดนแห่งนี้ Let's all take a trip back in time to the glorious period of the territory of the Andaman Sea coast. "2,000 years ago, merchants of two hemispheres, from both the West and the East, worked together in drawing a sea trade route on the world map, known as the Maritime Silk Road, or Spice Route,
and became the bridge that linked the economics of world trade together. With its location at the midpoint of the two hemispheres, merchants from many regions like Europe, Arabia, India, Southeast Asia, and China use the Andaman as a trade station and port to dock for ship repair, food supplies, and to trade their goods on this spice route. These trade stations bustled with a variety of people and goods, including forest products, fragrant wood, horn, leather, herbs, spices, tin, glassware, jewelry, beads, silk, etc. It also became a loading and unloading station of goods across the peninsula from the Andaman to the Gulf of Thailand. Foreign merchants, especially Indian, did not only trade goods but also brought a culture that was shared with local people as well. The evidence of this are statues of Buddha and various other idols of Indian artistic and religious origin. Later, in the 17th century, trade stations in the Andaman gradually declined in importance, except for tin, the prevailing underground resource, which continued to attract both Chinese and Western settlers, and the mining industry thrived in this region before starting to slow down in the last few decades. Now, the Andaman has become a tourist center, thronging with travelers who seek excitement and the allure of different cultures. And its greatness has in no way diminished since its past as a commercial hub of the world. Glancing through the sunlight at the waves that pound the shore, the sea stretches to the horizon, where we see the rise of prosperity since the dawn of this land.